ทุกคนคะมื่อนี้จะพาไปล่องเรือนะคะสำราญขนาดใหญ่นะคะทุกคนนี่ก็คือเทอร์มินอลเนาะ International Cruise Terminal นะคะของ Brisbane นะคะนี่เฮานางรถไฟมาจากโกโคนะคะก็คือคุมราสเตชันนะคะมาลงที่ดุมเบนเนาะมาต่อที่อีเกอร์จังชันแล้วก็นางอูเบอร์มานะคะค่าอูเบอร์กับประมาณ30เหรียญเนาะพี่น้องเนาะเจ้าเห็นบ่จ้าพวกเจ้าเห็นบ่นี่ก็ขึ้นมาเช็คอินเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมาทางขึ้นเรือนะคะมันจะเป็นสะพานแบบนี้จ้าเรือขนาดใหญ่มากๆเลยนะพี่น้องนะจุคนประมาณ5,000-6,000 คนนะคะซื้อเรือก็คือ Quantum of the Sea เนาะอันนี้เป็นห้องโถงนะคะสำหรับเฮาต้องมาเช็คอินมาเบรมในการความปลอดภัยนะพี่น้องนะแล้วก็แฟนเพิ่นกับพามาซื้อกับฟอกกาแฟเนาะนางจิบชักสักน้อยแล้วเดี๋ยวจังขึ้นมาห้องละจ้าอาจจะเร็วจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าต้องฝ้าวใส่ Wi-Fi เนี่ยค่ะบรรยากาศในห้องก็จะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะห้องน้ำก็บ่ได้แคบเด้พี่น้องจ๋าอันนี้เป็นเรือของ Royal Caribbean นะคะเนี่ยจ้าห้องน้ำห้องสุขภัณฑ์ผักขนหนูอ่างล้างหน้าแล้วก็โทสสุขภัณฑ์เห็นบ่จ้าเนี่ยจ้าผักขนหนูเขาก็ให้ตลอดเลยว่ามีกันห่วงห้ามภายในห้องก็จะมีโซฟานั่งเล่นมีตู้2ตู้นะคะตู้ใหญ่ก็ต้องเป็นของฉันแน่นอนละจ้าตู้น้อยนี่ค่ะโซฟานั่งเล่นเนาะแล้วก็ตู้น้อยเขาจะมีเซฟตี้บ็อกซ์นะคะเซฟตี้เดโพสิตบ็อกซ์เนาะเนี่ยค่ะสำหรับใส่ของมีค่าต่างๆแล้วก็เตียงนอนนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นเบ้าก็นี่สเตทรูมห้องพวกชั้นนี่ก็จะเป็นชั้น6เนาะปกติบ่เคยนอนชั้น6นะคะจะนอนแต่ชั้น8อันนี้อัปเกรดมาเนาะก็จะเห็นเรือชูชีพนะคะแล้วก็เรือพวกคาร์โก้ต่างๆเรือขนสินค้าต่างๆเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยจะหลังจากนั้นนะจ๊ะทุกคนพวกเฮาก็จะขึ้นไปถ่ายภาพต่างๆอยู่บนเรือนะจ๊ะพามาเบิ่งจังน้อยในห้องก็จะมีอ m มินิตี้ต่างๆน้ำมีกาน้ำห่อนส่งกาแฟส่งอาหารทั้งสี่นะจ๊ะแล้วก็ปลั๊กเสียบไฟเนาะนี่แหละจ้ะห้องก็ประมาณนี้เนาะลาไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวจะมีคลิปถัดไปเนาะ